ในความมืดก็มีแสงสว่างซ่อนอยู่สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านบางครั้งในชีวิตเราอาจเผชิญช่วงเวลาที่มืดมนเหมือนไม่มีทางออกเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างพังทลายลงตรงหน้าแต่ถ้าเรามีสติพอจะหยุดและมองให้ลึกลงไปในความมืดนั้นเราจะพบว่าแท้จริงแล้วแสงสว่างก็ซ่อนอยู่ภายในมันเสมอธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนให้เราเห็นตามความจริงว่าในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกไม่มีสิ่งใดเป็นทุกข์ล้วนหรือสุขล้วนเลยในความทุกข์มีเมล็ดพันธุ์ของปัญญาในความสุขมีเมล็ดพันธุ์ของความหลงจึงว่าความมืดก็มีแสงสว่างซ่อนอยู่หมายถึงว่าในปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่นั้นแม้มันจะเจ็บจะเหนื่อยจะเศร้าแต่ภายในนั้นมีโอกาสให้เราเติบโตแฝงอยู่เสมอเหมือนเมล็ดพืชที่ต้องอยู่ใต้ดินมืดก่อนจะงอกงามขึ้นมาเป็นต้นไม้ใหญ่ถ้ามันไม่ผ่านความมืดของดินมันก็ไม่มีวันได้เห็นแสงอาทิตย์ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันครับบางครั้งความมืดในใจคือสนามฝึกของปัญญาคือห้องเรียนของความอดทนคือบททดสอบของสติมีพุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่งว่าอุปปัชชติทุกขังทุกขสะนิโรโธจะเมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นความดับทุกข์ก็ย่อมมีอยู่ด้วยนั่นแปลว่าทุกข์กับทางออกของทุกข์อยู่คู่กันเราเพียงต้องหยุดดิ้นแล้วมองเห็นเมื่อใจสงบเราจะเห็นทางออกจากปัญหาที่เคยมืดมนอย่างชัดเจนข้อคิดเชิงปฏิบัติเวลาทุกข์อย่าหนีทุกข์จงหันหน้าเข้าหามันด้วยสติถามตัวเองเบาๆว่าฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้างเมื่อเราเปลี่ยนมุมมองจากการหนีความมืดมาเป็นการส่องไฟเข้าไปในความมืดเราจะเริ่มเห็นทางสว่างที่เคยซ่อนอยู่ตรงนั้นเตือนใจเรื่องความสุขแต่ในทางกลับกันเมื่อเรามีความสุขเราก็มักหลงลืมตัวความสุขกลายเป็นหลุมพรางที่ทำให้เรายึดติดอยากให้มันอยู่ตลอดไปพอความสุขหายไปเราก็ทุกข์หนักยิ่งกว่าเดิมเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรามีสติอยู่กับสุขและทุกข์ไม่หลงเมื่อสุขไม่หนีเมื่อทุกข์แต่ใช้ทั้งสุขและทุกข์เป็นครูสุขสอนให้เราเห็นความไม่เที่ยงทุกข์สอนให้เราเห็นปัญญาสรุปและให้กำลังใจจำไว้นะครับว่าในความมืดแห่งชีวิตย่อมมีแสงสว่างซ่อนอยู่เสมออยู่ที่เราจะหยุดใจเพื่อมองเห็นมันได้หรือไม่ทุกครั้งที่เราทุกข์จงรู้ว่านี่คือบทเรียนของใจและทุกครั้งที่เราสุขจงรู้ว่านี่คือของชั่วคราวการมีสติรู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบันขณะคือกุญแจสำคัญเมื่อเรามีสติรู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบันขณะบ่อยๆจิตรู้เราจะตื่นจิตจะไม่หลงไปกับอารมณ์และความคิดเราจะเห็นทุกสิ่งตามความเป็นจริงแสงแห่งปัญญาจะค่อยส่องจากภายในใจเราเองแม้รอบตัวจะมืดแค่ไหนใจก็ยังมีแสงอยู่เสมอปิดท้ายด้วยคำเตือนใจอย่ากลัวความมืดเพราะความมืดไม่เคยทำร้ายใครมันเพียงรอให้เราจุดแสงแห่งสติขึ้นในใจเมื่อมีสติก็มีปัญญาเมื่อมีปัญญาก็เห็นทางพ้นทุกข์ขอให้ทุกท่านมีแสงแห่งธรรมส่องนำทางใจในทุกย่างก้าวของชีวิตครับสาธุ